ครับผมก็กับผมทีมงานคุณทัศน์สร้างสรรค์นะครับผมวันนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวตอนตกค่ำนะครับผมก็ฝั่งโน้นเหมือนเป็นป่านะครับผมครับครับตอนนี้เป็นรถเกี่ยวข้าวเกษตรพัฒนาครับผมไวไฟจอมพลังครับเฮ้ยตัวนี้เจ้าช้างครับผมเจ้าช้างไวไฟครับผมสวัสดีครับก็พระอาทิตย์รับขอบฟ้าเรียบร้อยนะครับผมบรรยากาศโดยรอบนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะครับผมเพราะมันตอนเย็นนะครับก็อันนี้รถเกี่ยวข้าวของเราก็เปิดไฟแล้วนะครับตอนเย็นๆนะผมก็เกี่ยวข้าวนะครับข้างป่าลึกครับผมงานเป็นป่าครับผมหมุนตัวรอบๆแล้วคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดซับสไครต์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม